สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่องนารีแฮนด์เมดนะคะทั้งเพื่อนๆที่อยู่ในช่องยูทูบแล้วก็ติดตามผลงานกันมารวมทั้งเพื่อนๆที่มาจากเฟซบุ๊กของนารีแฮนด์เมดและคนรักงานฝีมือนะคะหากว่าเพื่อนๆมีเฟซบุ๊กอยู่แล้วและก็ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มของเราขอเชิญเพื่อนๆเข้าร่วมกลุ่มนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ในกลุ่มจะมีนักถักที่มีฝีมือมากมายหลายท่านเลยนะคะ จะได้ไปชมผลงานของเพื่อนๆ รวมทั้งตัวเพื่อนเองก็สามารถที่จะลงผลงานของตัวเองให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ดูด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จะวางจำหน่ายด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าทรงถังแบบกระทัดรัดนะคะ ด้านในจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านนอกก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ เป็นรูปหัวใจซึ่งจะมีการถักสับหว่างกันไปแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูขนาดของกระเป๋าก่อนนะคะ ถ้าหากว่ากรณีที่เราทำกระเป๋าแบนๆแบบนี้แล้วก็ลองวัดนะคะ ก็จะมีขนาดความกว้างของกระเป๋าด้านบนประมาณ10นิ้วค่ะ ส่วนสูงเริ่มจากก้นกระเป๋ามาจนถึงด้านบนสุดประมาณ8นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนก้นกระเป๋าจะเป็นก้นกระเป๋าทรงกลมค่ะ ก้นกระเป๋านี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ7/1/4 นิ้วนะคะ สายกระเป๋าของเราจะเป็นสายกระเป๋าแบบถอดได้นะคะ คือมีติดตะขอเกี่ยวแบบนี้ จะมีทั้งหมด2เส้นค่ะ เส้นหนึ่งจะเป็นเส้นสั้นนะคะ เอาไว้สำหรับหิ้วหรือว่าคล้องแขน ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะเป็นเส้นยาว อันนี้เอาไว้สำหรับเป็นสายสะพายนะคะ เพื่อนๆจะถักเป็นสีเดียวกันหรือว่าต่างสีกันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ วัสดุที่ใช้ถักนี้จะเป็นเชือกร่มขนาด 1.8 มิลนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้วัสดุไหมหรือว่าเชือกอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในการใช้ถักในวันนี้เราจะใช้สีเบจประมาณ250กรัมนะคะ แล้วก็สีแดงประมาณ100กรัมค่ะ ทั้งหมดก็ประมาณ350กรัม แล้วก็เข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆใช้เชือกร่มเหมือนกับในตัวอย่างก็จะต้องมีไฟแช็กสำหรับลนปลายเชือกกันการหลุดลุ่ยด้วยค่ะ เราจะต้องเตรียมอย่างอื่นเพิ่มอีกนะคะ คือจะต้องเตรียมห่วงตัวดีแล้วก็ตะขอเกี่ยว ตะขอเกี่ยวนี้หลายท่านก็จะเรียกว่าเป็นก้ามปูนะคะค่ะแต่นี่จะชอบเรียกว่าตะขอเกี่ยวเพราะว่าดูแล้วมันความหมายมันสื่อได้ตรงเลยนะคะค่ะส่วนในห่วงตัวดีนี่จะต้องมีทั้งหมด2ตัวก็คือติดเอาไว้ด้านข้างกระเป๋านะคะ2ตัวค่ะในส่วนของตะขอเกี่ยวนี้ก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะคะถ้าเพื่อนๆถักเส้นสั้นก็จะมีตรงนี้2ตัว1คู่นะคะแล้วก็เส้นยาวอีก2ตัวค่ะรวมแล้วก็จะเป็นห่วงตัวดี2ตัวแล้วก็ตะขอเกี่ยวนี้4ตัวนะคะนอกจากนั้นก็จะต้องเตรียมกระดุมแม่เหล็กด้วยค่ะกระดุมแม่เหล็กนี้ก็จะเป็น1คู่นะคะเป็นแบบนี้กระดุมแม่เหล็กนี้จะเป็นลักษณะของกระดุมก็คือเพื่อนๆอาจจะใช้กระดุมแม่เหล็กแบบเย็บติดก็ได้หรือว่าเป็นแบบเจาะแบบนี้ก็ได้แล้วก็จะมีแผ่นสำหรับทับลงไปแบบนี้นะคะค่ะแล้วก็กดตรงนี้ทับลงไปอีกทีหนึ่งอันนี้เราก็ไม่ต้องเย็บนะคะส่วนวิธีการถักแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กนี้เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆในช่องคำอธิบายเช่นเดียวกันค่ะกระเป๋าใบนี้น่ารักมากๆนะคะต้องถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนแน่นอนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันนะคะเราเริ่มต้นด้วยการทำเป็นห่วงวงกลมแบบนี้นะคะให้ปลายเชือกด้านสั้นอยู่ข้างล่างค่ะจิ้มเข็มเข้าไปนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะถักล็อก1ครั้งนะคะจากนั้นถักควักธรรมดา7หลักค่ะ
ควักธรรมดาก็คือลาย X นะคะจิ้มเข็มเข้าไปค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมาเกี่ยวเชือกลอดหลักที่1แล้วนะคะ2 3 4 5 6แล้วก็7ค่ะเมื่อถักครบ7หลักแล้วเราก็พลิกด้านหลังนะคะและเราก็จะเกี่ยวปลายเชือกเข้ามาในห่วงแบบนี้เป็นการเก็บปลายเชือกค่ะเพื่อนๆก็เกี่ยวมาเรื่อยๆนะคะจากนั้นเราก็ดึงเชือกให้ช่องตรงกลางนี้เล็กลงนะคะจากนั้นเราก็จะถักแถวที่2ต่อสังเกตว่าเราไม่ได้จบแถวนะคะเพราะว่าอันนี้เราจะถักเป็นลายวนค่ะในแถวที่2นี้แพทเทิร์นของแถวที่2ก็จะเป็น V ค่ะ V ก็คือถักควักธรรมดา2ครั้งบนหลักเดียวกันนะคะเราก็ถักต่อในหลักแรกเลยค่ะจิ้มเข็มเข้าไปนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาเป็นหลักที่1ต่อไปอีกครั้งหนึ่งเป็นหลักที่2ในช่องเดียวกันค่ะทีนี้ในลักษณะการถักลายวนนี้อาจจะทำให้สับสนได้เราก็ติดเข็มกลัดไว้ที่หลักแรกนะคะให้ทราบว่าอันนี้เป็นการขึ้นต้นหลักแรกต่อไปในทุกๆช่องก็จะเป็น V เหมือนกันค่ะคือถักควักธรรมดา2ครั้งในช่องเดียวกันทำแบบนี้จนครบทุกหลักเลยนะคะหลังจากที่เราถักแถวที่2เสร็จแล้วเราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด14หลักค่ะจากนั้นเราก็ถักแถวที่2ต่อนะคะแถวที่2เราก็ขึ้นต้นด้วยควักธรรมดา1หลักหลักต่อไปเป็น V นะคะแพทเทิร์นก็คือ1แล้วก็ V ค่ะหลักแรกเราถัก1นะคะติดเข็มกลัดไว้ที่หลักแรกค่ะ1หลักต่อไปถัก V ค่ะค่ะต่อไป1ต่อไป V ค่ะ1แล้วก็ V จบแถวที่3เราจะได้21หลักนะคะแพทเทิร์นแถวที่4จะเป็น2 V นะคะ2ก็คือควักธรรมดา2หลักแล้วก็หลักที่3จะเป็น V แต่ว่าในแพทเทิร์นนี้เราจะถักสลับที่คือเราจะขึ้นเป็น V ก่อนนะคะจำนวนหลักที่เป็นแพทเทิร์นก็เท่าเดิมค่ะเพียงแต่ถัก V ขึ้นก่อน V นะคะ V ก็คือถัก2ครั้งบนหลักเดียวกันติดเข็มกลัดที่หลักแรกนะคะค่ะก็เป็น V แล้วก็เดินหน้าไป2หลัก1 2อันนี้คือ1ชุดนะคะต่อไปก็เป็น V ค่ะ V 1 2เมื่อจบแถวที่4เราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด28หลักค่ะต่อไปจะเป็นแถวที่5นะคะแพทเทิร์นของแถวที่5เราก็จะสลับ V อีกโดยที่เราจะเริ่มต้นด้วยเลขคี่ก่อนก็คือ3แล้วก็ V นะคะ3ก็คือควักธรรมดา3หลักหลักต่อไปเป็น V นะคะเราเริ่มต้นหลักแรกเลยค่ะ1
2 3แล้วก็ v ค่ะ ต่อเนื่องไปแบบนี้นะคะ จบแถวที่5แล้วเราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด35หลักค่ะ แถวต่อไปจะเป็นแถวที่6นะคะแพทเทิร์นของแถวที่6คือ 4v นะคะ4คือควักธรรมดา4หลักหลักต่อไปเป็น v แต่ว่าในแถวที่6นี้ให้เพื่อนๆจำเอาไว้ว่าในแถวที่เป็นเลขคู่นะคะแถวที่เป็นเลขคู่เราจะแบ่งจำนวนหลักเดียวๆที่มีอยู่แบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่งก่อนในช่วงแรกอย่างเช่นในแถวที่6นี้แพทเทิร์นคือ4แล้วก็ v ใช่ไหมคะเราก็จะแบ่ง4เป็นถักขึ้น2ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจบ2แล้วก็รวมแล้วจะได้เป็น4เพื่อนๆอาจจะงงดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะคือ 4v เราก็จะแบ่งเป็น2ก่อน1 2ติดเข็มกลัดในหลักแรกนะคะค่ะหลักเดียวๆไป2หลัก1 2หลักต่อไปเราจะถัก v ค่ะอันนี้คือครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ v โอเคค่ะหลังจากนั้นเราจะถักแพทเทิร์นเต็มคือ4แล้วก็ v 1 2 3 4แล้วก็ v ค่ะที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ1 2 3 4แล้วก็ v ตอนที่เราถักในชุดสุดท้ายจบนี้ก็จะจบด้วย v นะคะสังเกตดูว่าตรงนี้เหลือ2หลักนะคะ2หลักนี้จะมารวมกับชุดแรกก็คือ2หลักก็จะรวมเป็น4หลักก็ครบรอบตามแพทเทิร์นเลยนะคะค่ะเหลืออีก2หลักเราก็ถักควักธรรมดาไปหลักละ1ครั้ง1 2โอเคก็จบแถวที่6แล้วนะคะเมื่อจบแถวที่6เราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด42หลักค่ะเรามาถักแถวที่7ต่อนะคะแพทเทิร์นแถวที่7คือควักธรรมดา5หลักหลักต่อไปเป็น v ค่ะหลักที่1ก่อนนะคะติดเข็มกลัดเลยค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ v ค่ะในแถวที่แพทเทิร์นเป็นเลขคี่เราไม่ต้องแบ่งครึ่งนะคะเราก็ถักไปตามปกติค่ะในแถวที่7นี้เราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด49หลักนะคะแถวต่อไปเป็นแถวที่8ค่ะวิธีการถักแถวที่8ก็จะคล้ายกับแถวที่6นะคะคือแถวที่8นี้แพทเทิร์นจะเป็น6แล้วก็ v 6นี้เราจะแบ่งครึ่งเป็นถักขึ้นต้นด้วย3แล้วจบด้วย3นะคะค่ะเราก็ถักในหลักแรกก่อนถัก1หลักแล้วติดเข็มกลัดเลยนะคะจะได้ไม่ต้องกลับมานับใหม่เพราะว่าอาจจะงงหรืออาจจะหลงลืม1แล้วค่ะ2 3แล้วเราถัก v เลยในหลักถัดไปนะคะอันนี้คือเป็นการถักครึ่งหนึ่งค่ะจากนั้นทีนี้เราถัก6เลยค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็6หลักต่อไปถัก v ค่ะทีนี้พอหลังจากที่ถัก v แล้วเพื่อนๆก็ถักไป6แล้วก็ v 6แล้วก็ v มาเรื่อยๆถักมาตรงนี้จะเหลือ3หลักนะคะที่3หลักที่เหลือนี้เราก็ถักไปหลักละ1ครั้งนะคะ1 2
3ค่ะตรงนี้เราเริ่มต้นไว้1 2 3แล้ว4 5 6ก็ครบตามแพทเทิร์นเลยนะคะจบแถวที่8เราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด56หลักค่ะเรามาขึ้นแถวที่9ต่อเลยนะคะแถวที่9แพทเทิร์นจะเป็น7แล้วก็ V ค่ะอันนี้ถักตามปกตินะคะขึ้นในหลักแรกเลยค่ะเป็น1แล้วนะคะ2 3 4 5 6 7ค่ะหลักต่อไปจะเป็น V นะคะเราก็ถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยค่ะจบแถวที่9เราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด63หลักนะคะแถวต่อไปก็จะเป็นแถวที่10ค่ะแถวที่10แพทเทิร์นจะเป็น8แล้วก็ V นะคะ8เป็นเลขคู่ค่ะเราก็จะแบ่งครึ่งเป็นเริ่มต้นด้วย4ก่อนนะคะหลักแรกเลยค่ะติดเข็มกลัดไว้นะคะ1แล้วค่ะ2 3 4แล้วก็ V จากนั้นก็จะเป็น8นะคะอันนี้เป็นชุดเต็ม1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8ต่อจาก8เราก็ถัก V ค่ะทีนี้เพื่อนๆก็ถักไปตามแพทเทิร์น8หลักแล้วก็ V 8หลักแล้วก็ V มาตรงนี้เหลือ4หลักก็ถัก4หลักไปเลยนะคะรวมข้างหลัง4หลักข้างหน้า4หลักก็เป็น8หลักตามแพทเทิร์นค่ะจบแถวที่10เราก็จะได้จำนวนหลัก70หลักนะคะแถวต่อไปก็จะเป็นแถวที่11ค่ะแพทเทิร์นของแถวที่11จะนี้เป็นเลขคี่นะคะก็จะเป็น9หลักหลักต่อไปเป็น V ค่ะเริ่มถักหลักแรกก่อน1แล้วนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9หลักต่อไปก็จะเป็น V ค่ะเราก็ถักแบบนี้ไปจนครบรอบเลยค่ะจบแถวที่11เราก็จะได้ทั้งหมด77หลักค่ะไปแถวที่12นะคะแพทเทิร์นของแถวที่12คือ10แล้วก็ V ซึ่งเป็นเลขคู่ก็จะมีการแบ่งครึ่ง10เป็นเริ่มต้นด้วย5แล้วจบด้วย5นะคะก็จะขออธิบายให้เพื่อนๆดูนะคะ1เราก็เริ่มเลย1 2 3 4 5ก็คือแบ่งครึ่งหลักต่อไปเป็น V จากนั้นก็ถักตามแพทเทิร์น10แล้วก็ V 10แล้วก็ V ทั้งหมดมันจะต้องมี7ชุดนะคะค่ะพอมาถึงจุดสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราลองนับถอยหลังไป1 2 3 4 5จุดสุดท้ายคือหลักตรงนี้ก็จะเป็น V ของชุดที่8นะคะชุดที่7ค่ะทีนี้พอมาตรงนี้ก็จะเหลือ1 2 3 4 5ค่ะมาเริ่มต้น5ข้างหลังกับ5ข้างหน้าก็รวมเป็น10นะคะอันนี้ก็เป็นชุดที่1ซึ่งแบ่งครึ่งค่ะก็ถักไปตามแพทเทิร์นนี้นะคะเมื่อจบแถวที่12แล้วเราก็จะได้จำนวนหลักทั้งหมด84หลักนะคะ
สำหรับแถวที่13แพทเทิร์นก็จะเป็น11หลักแล้วก็ V นะคะก็เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11หลักต่อไปก็เป็น V ก็ถักแบบนี้ไปทั้ง7ชุดนะคะจบแถวที่13เราก็จะได้จำนวนหลักทั้งหมด91หลักนะคะสำหรับแพทเทิร์นของแถวที่14คือ 12V นะคะ12เป็นเลขคู่เราก็จะแบ่งครึ่งนะคะโดยเราเริ่มต้นถัก6หลักก่อน1 2 3 4 5 6แล้วก็ V จากนั้นตรงนี้เราถักมา12แล้วก็ V เราก็ถัก 12V 12V มาเรื่อยๆมาจนถึงช่วงสุดท้ายก็จะเหลือ6หลักนะคะเราก็ถัก6หลักพอเราถัก6หลักแล้วเราก็มาจนถึงจุดนี้ก็จะครบรอบตรงนี้6หลักตรงนี้6หลักก็เท่ากับแพทเทิร์น12พอดีค่ะในแถวที่14นี้เราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด98หลักนะคะทีนี้ถ้าในกรณีที่พอเพื่อนๆถักไปหลายๆแถวแล้วรู้สึกว่าแผ่นก้นกระเป๋าที่เราถักนี้มันไม่เรียบมันอาจจะมีความโค้งหรือว่าไม่ได้แบนตามที่เราต้องการนะคะเราอาจจะเช็คโดยวิธีแบบนี้ถ้าเราพับแบบนี้ถ้าตรงนี้มันจะเป็นแผ่นตรงนี้นะคะด้านที่เราพับนี้เป็นเส้นตรงนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้แต่ถ้าเริ่มด้านข้างนี้เริ่มมีการโค้งออกไปทางโน้นก็แสดงว่าเราอาจจะต้องปรับให้มันมีความกลมเป็นแผ่นเรียบสวยงามนะคะเราก็อาจจะใช้วิธีถักควักธรรมดาไป1รอบโดยที่เราไม่ต้องเพิ่มจำนวนหลักก็ได้ค่ะหลังจากที่เราได้ถักควักธรรมดาไป1รอบโดยที่ไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะเราก็ถักแถวต่อไปได้เลยค่ะแถวต่อไปก็จะเป็นแถวที่15แถวที่15เราก็ถักไป13หลักเป็นแพทเทิร์น13แล้วก็ V นะคะก็ถัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13หลักต่อไปก็เป็น V ก็ถักแบบนี้จนครบรอบเลยนะคะเมื่อจบแถวที่15แล้วเราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด105หลักนะคะแถวต่อไปเป็นแถวที่16นะคะเนื่องจากแพทเทิร์นก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่เพิ่มจำนวนหลักเท่านั้นก็จะขออธิบายในลักษณะของการถักที่ถักเสร็จในแถวที่16แล้วนะคะแถวที่16เป็นแพทเทิร์น 14V ค่ะ14เป็นเลขคู่แล้วก็แบ่งครึ่งเริ่มต้น7นะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ V แล้วจากนั้นก็ 14V 14V ไปอีก6ชุดนะคะค่ะในตอนท้ายก็จะเหลือ7หลัก1 2 3 4 5 6 7มารวมกับตอนเริ่มต้นชุดแรก7หลักนะคะ7หน้ากับ7หลังก็รวมเป็น14หลักก็เท่ากับครบ1รอบพอดีเลยนะคะค่ะจำนวนหลักทั้งหมดที่ได้ในแถวที่16นี้ก็จะเป็น112หลักนะคะหลังจากที่เราถักมาได้16แถวแล้วต่อไปเราจะถักควักธรรมดาไป1รอบโดยที่ไม่ต้องเพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะตอนนี้เราก็ถักควักธรรมดาไป1รอบเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็ลองมาวัดขนาดดูค่ะขนาดของก้นกระเป๋าใบนี้ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ7/1/4 นิ้วนะคะถ้าในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะได้ขนาดของกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นเราก็ถักจำนวนแถวเพิ่มไปได้แต่จำนวนแถวที่ถักนี้ให้ถักเพิ่มเป็นเลขคู่นะคะเพราะว่าลายที่เราถักนี้จะเป็นลาย14ลาย14แต่ว่าเวลาเราเริ่มต้นเป็น7ใช่ไหมคะ7เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ได้14ก็ต้องเป็นเลขคู่ก็คือ2แถว4แถว6แถว8แถวแบบนี้นะคะอย่างกระเป๋าใบนี้เนี่ยเราถักทั้งหมด16แถวค่ะหลังจากที่เราได้ขนาดของก้นกระเป๋าตามที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นต้นการถักลายของตัวกระเป๋าเลยนะคะก่อนอื่นก็จะให้เพื่อนๆดูว่าลักษณะการ
แบ่งลายเพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ก็คือมันจะมีทั้งหมด8ช่วงลายนะคะ1ช่วง2ช่วง3 4 5 6 7แล้วก็8ในแต่ละช่วงลายจะมีทั้งหมด14หลักเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะในที่เราเริ่มต้นสีแดงนี้เราจะนับเป็น1เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14จากนั้นเราก็ขึ้น1ใหม่ติดเข็มกลัดในหลักที่1ใหม่นะคะเป็นช่วงที่นับจากนี้เป็น1ช่วงพอมาช่วงต่อไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14แล้วก็มาขึ้น1ใหม่นะคะก็ติดเข็มกลัดแบบนี้จนครบทั้ง8ช่วงเลยค่ะเรามาเริ่มถักลายกันเลยนะคะลายที่เราถักนี้จะเป็นลายรูปหัวใจค่ะโดยรูปหัวใจนี้จะใช้เป็นสีแดงนะคะเราก็จะเริ่มถักลายในจุดแรกที่เราติดเข็มกลัดคือหลักที่1เลยค่ะทีนี้วิธีการเปลี่ยนสีเชือกคือเราจะเปลี่ยนสีเชือกตอนเราถักหลักสุดท้ายมีห่วง2ห่วงแบบนี้นะคะจากนั้นเรานำเชือกสีแดงมาให้เหลือปลายเชือกยาวสักนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะถักไล่เชือกมาจนถึงจุดนี้นะคะค่ะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะโอเคจากนั้นเราก็เอาเข็มกลัดออกนะคะค่ะถักในหลักถัดไปเลยค่ะเราจะถักแค่หลักเดียวเพราะฉะนั้นเราจะวางเชือกสีแดงแล้วก็หยิบเชือกสีเบจมาเกี่ยวเชือกสีเบจเข้ามาแบบนี้นะคะติดเข็มกลัดเข้าไปในหลักเดิมค่ะจากนั้นเราจะถักต่อด้านหลังนี้มีสีแดง2เส้นเส้นหนึ่งคือเส้นยาวอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นสั้นตอนที่เราเริ่มต้นนะคะเราก็ถักควักธรรมดาสีเบจไปถักไปทั้งหมด13หลักนะคะก็คือเพื่อนๆไม่ต้องนับก็ได้เพราะว่าเราติดเข็มกลัดไว้แล้วก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายก่อนเข็มกลัดนี้เราถักทับอันนี้ไปด้วยเราถักสีเบจมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะทีนี้มาให้เพื่อนๆดูด้านหลังค่ะตรงนี้ถ้าเราไม่ดึงเชือกเส้นที่ซ้อนอยู่ด้านหลังที่เราถักทับมันจะเป็นลักษณะสีแดงโผล่ออกมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เราถักนี้เราก็จะต้องมีการดึงเชือกที่อยู่ซ้อนอยู่เส้นล่างดึงให้ตึงพอดีเพื่อไม่ให้เชือกโผล่ออกมานะคะค่ะอันนี้คือเป็นเทคนิคที่การถักไม่ให้เชือกโผล่มันจะออกมาไม่สวยอีกอย่างหนึ่งที่บอกเพื่อนๆว่าเชือกสีแดงนี่ให้เราโผล่ยาวนิดนึงเพราะว่าถ้าเราถักไว้เชือกสีแดงตอนเริ่มต้นสั้นอันนี้ยาวมากเกินไปแต่ไม่เป็นไรตัดดีกว่าไม่พอนะคะถ้าหากว่าเราไว้เชือกสั้นเกินไปเราถักมาจนถึงแค่นี้แล้วเราก็ไม่ถักทับแล้วจริงๆการถักทับคือการเก็บปลายเชือกแต่เทคนิคก็คือถ้าเราหยุดถักแค่นี้แล้วปล่อยชายเชือกตรงนี้แล้วก็ตัดเชือกแล้วลนไฟแช็กมันก็จะไม่สวยเพราะจะเห็นสีแดงโผล่มาตรงนี้เพราะนั้นเราจะถักเส้นสั้นนี้มาจนถึงลายที่เป็นสีแดงลายต่อไปแล้วเราก็สามารถที่จะตัดเชือกเส้นนี้ลนไฟแช็กตรงนี้มันก็จะอยู่ในกลุ่มสีแดงด้วยกันนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีวิธีการวางเชือกตำแหน่งเชือกถ้าเราถัก2เส้นนี่ก็ไม่ยุ่งยากมากก็คือถ้าเราไม่ต้องการให้เชือกพันกันแบบว่าถ้าเราจะหยิบเส้นไหนมามันจะพันกันแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวิธีการคือเชือกสีแดงนี้เพื่อนๆสามารถกำหนดเองได้นะคะเชือกสีแดงสำหรับตัวเองนี่จะเอาไว้ข้างหน้าส่วนเชือกสีเบจนี่จะเอาไว้ข้างหลังเพราะฉะนั้นเวลาเราจะหยิบเชือกสีไหนมาเชือกจะไม่พันกันเลยนะคะพอมาถึงตรงเข็มกลัดตรงนี้เราจะเปลี่ยนสีเชือกใช่ไหมคะทีนี้พอเราจะเปลี่ยนสีเชือกเราจะเปลี่ยนตอนที่มีห่วงอยู่ในเข็ม2ห่วงแบบนี้ของสีเบจนะคะเราวางสีเบจค่ะ
หยิบสีแดงขึ้นมาแกะเข็มกลัดออกนะคะจากนั้นเราก็ถักสีแดงในหลักถัดไปถักทับเชือกสีเบจเราจะถักแค่หลักเดียวเราก็จะค้างไว้ก่อนวางสีแดงค่ะหยิบสีเบจขึ้นมานะคะค่ะจากนั้นเราก็ถักสีเบจไป13หลักนะคะรวมหลักที่เป็นสีแดงก็เป็น14หลักเพื่อนๆก็ถักไปเราถักลายในแถวที่1มาจนครบรอบแล้วนะคะต่อไปจะเป็นแถวที่2ค่ะในแถวที่2ก่อนจะขึ้นถักแถวที่2จะอธิบายเพื่อนนิดนึงนะคะคือในช่วงที่เป็นสีเบจนี้จะมีชุดละ13หลักใช่ไหมคะรวมสีแดงเป็น14นะคะทีนี้พอเราจะขึ้นในแถวที่2ในแถวที่2แพทเทิร์นก็คือจะเป็นสีแดง3หลักก็คือ1 2แล้วก็3เพราะฉะนั้นเราจะขึ้นในช่วงนี้เลยเราก็จะถักสีแดงตรงนี้เป็นหลักแรกของแถวที่2พอเราถักสีแดงในหลักนี้จะทำให้ตรงนี้ที่เราถักมา13หลักนี้จะหายไป1หลักใช่ไหมคะค่ะคือเราจะถักสีแดงในหลักนี้เป็น1 2แล้วก็3ตรงนี้ก็จะหายไป1หลักเพราะฉะนั้นเราจะถักเติมตรงนี้อีก1หลักเพราะว่าเนื่องจากกระเป๋าของเรานี่ไม่ได้ถักเป็นแบบจบแถวในลายนี้เราถักเป็นลายวนนะคะเราก็จะโดนยืมหลักนี้ไปเป็นขึ้นต้นของแถวที่2ตรงนี้เราก็จะถักเพิ่มอีก1หลักเป็นสีเบจนะคะค่ะโอเคเพิ่มเป็น1หลักแล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็น13แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพอขึ้นต้นแถวที่2เราเกี่ยวสีแดงขึ้นมาพอเราเกี่ยวสีแดงขึ้นมาเราถักสีแดงในหลักถัดไป1หลักกลาง2หลักริม3เราเปลี่ยนเชือกเป็นสีเบจรอไว้ก่อนนะคะโอเคก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะตรงนี้เราติดเข็มกลัดไว้เป็นการเริ่มต้นลายจากนั้นเราถักสีเบจต่อถักทับสีแดงไปสีเบจนี้เราจะถักไปทั้งหมด11หลักนะคะแล้วก็ถักไป11หลักค่ะตอนที่ถักเราก็พลิกดูด้านหลังไปด้วยนะคะหลังจากที่เราถักมา11หลักแล้วเราก็หลักสุดท้ายหลักที่11เราก็ค้างไว้แบบนี้วางเชือกสีเบจหยิบเชือกสีแดงขึ้นมาค่ะตรงนี้เราก็ถักเชือกสีแดงไป3หลักนะคะ1หลักกลางค่ะสงสัยจะถักแน่นเกินไป2มันมีเชือกข้างหลัง3พอ3แล้วเราเปลี่ยนเชือกเป็นสีเบจนะคะจากนั้นก็ถักเชือกสีเบจไปต่อ11หลักนะคะแพทเทิร์นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็คือ3 11แล้วก็3แล้วก็11ถักไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาเจอตอนจบแถวค่ะเมื่อเราถักแถวที่2จบแล้วเราต่อด้วยแถวที่3เลยนะคะค่ะเราก็ตรงนี้เราจะเหลืออยู่1หลักตอนที่เราถักเพิ่มใช่ไหมคะค่ะเราก็เปลี่ยนเชือกเป็นสีแดงนะคะโอเคค่ะจากนั้นเราก็จะถักหลักนี้1 2 3 4 5ค่ะถักสีแดง5หลักนะคะ
2 3 4 5พอเราได้5แล้วเราเปลี่ยนเชือกเป็นสีเบจค่ะตรงสีเบจตรงนี้เราจะถัก9หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9เมื่อเราถักได้9หลักแล้วเราก็วางสีเบจมาเริ่มต้นถักสีแดงตอนนี้เราก็ถักแถวที่3เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะถักสูงขึ้นเรื่อยๆเราก็ใช้ไฟแช็กลนปลายเชือกไว้ก่อนนะคะค่ะจะมี2จุดค่ะจุดสีเบจที่เริ่มต้นแล้วก็จุดสีแดงตอนที่เราถักทับมานะคะอันนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าเราถักให้มาจนถึงสีแดงในชุดต่อไปเพราะว่าเวลาเราลนไฟแช็กจะได้ลนเข้ามาในกลุ่มสีแดงด้วยกันค่ะต่อไปเป็นแถวที่4นะคะค่ะเราก็เปลี่ยนเชือกเป็นสีแดงค่ะแถวที่4เราจะถักสีแดงไป7หลักนะคะ1 2 3 4 5 6แล้วก็7ค่ะแล้วก็ดูด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เปลี่ยนเชือกเป็นสีเบจรอไว้เลยค่ะค่ะติดเข็มกลัดในหลักแรกจากนั้นเราก็ถักสีเบจไป7หลักค่ะตอนนี้ก็7ทั้ง2สีเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7สำหรับในแถวที่4ตรงชุดสุดท้ายที่เป็นสีเบจตรงนี้นะคะปกติเราจะถักสีเบจ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7เราจะถักต่อไปอีก1หลักเป็น8ค่ะเฉพาะช่วงนี้นะคะค่ะจากนั้นเราเปลี่ยนเชือกเป็นสีแดงรอไว้เลยนะคะค่ะเราเปลี่ยนเชือกสีแดงรอเพื่อที่จะถักแถวที่5นะคะเราขึ้นแถวที่5ต่อเลยค่ะแถวที่5จะเป็นแดง3นะคะก็คือหลักแรกของแถวที่5จะอยู่ด้านบนของสีแดงข้างล่าง1 2 3พอ3แล้วค้างไว้ค่ะวางเชือกสีแดงนะคะหยิบเชือกสีเบจขึ้นมาถักสีเบจตรงกลาง1หลักค่ะวางสีเบจนะคะหยิบสีแดงขึ้นมาค่ะถักสีแดงไป3หลักนะคะ1 2แล้วก็3เมื่อเราถักสีแดง3หลักแล้วเราวาง
สีแดงหยิบสีเบจขึ้นมาค่ะเพื่อเตรียมเปลี่ยนสีเชือกนะคะเตรียมถักในช่วงต่อไปก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะเห็นลักษณะเป็นรูปหัวใจแล้วนะคะค่ะจากนั้นเราก็ถักสีเบจต่อ1 2 3 4 5 6แล้วก็7ดึงเชือกสีแดงให้กระชับนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงมารอเลยค่ะจบแถวแล้วนะคะในสำหรับรูปของหัวใจนี้ใน1ช่วงที่เป็นหัวใจเต็มดวงนี้จะถักทั้งหมด1 2 3 4 5แถวนะคะในแถวต่อไปเราจะถักเป็นสีเบจสีเดียวล้วนเลยค่ะโดยจะถักทับเชือกสีแดงไปตามปกตินะคะถักสีเบจไปโดยรอบเลยค่ะเราถักควักธรรมดาสีเบจมาจนครบรอบแล้วนะคะต่อไปเราจะเตรียมตัวที่จะถักรูปหัวใจตรงนี้ในช่วงสับหว่างนะคะก่อนอื่นเราจะต้องกำหนดจุดที่เราจะถักแหลมๆแบบนี้ตรงนี้ก่อนนะคะค่ะก็จะอยู่ตรงนี้ทีนี้วิธีง่ายๆคือให้เพื่อนๆดูตรงที่หัวใจหลักสุดท้ายตรงนี้แถวสุดท้ายเราติดเข็มกลัดไว้ตรงนี้อันนี้ก็แถวแรกโอเคค่ะเราลองนับดูนะคะ1นับต่อมาเลย1 2 3 4 5 6 7มี7หลักเราติดเข็มกลัดในหลักที่4นะคะ1 2 3 4นั่นคือตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราถักควักธรรมดาสีแดงหลักแรกโอเคได้แล้วค่ะเราหาจุดกึ่งกลางได้แล้วนะคะค่ะจะมีข้อแตกต่างในจุดนี้นะคะเพราะว่าที่บอกเพื่อนว่ามันเป็นลายวนเดี๋ยวเราลองมานับตรงนี้ดูนะคะตรงนี้คือ1ใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14นี่ก็คือจบในชุดนี้แต่เนื่องจากว่าถ้าในแถวต่อไปเนี่ยเราจะต้องมีการมาเริ่มต้นถักสีแดงนี้ในช่วงด้านขวานะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเผื่อขึ้นไป1หลักเอาใหม่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ค่ะแล้วเราก็นับ15เมื่อเรานับ15แล้วเราจะติดเข็มกลัดในหลักถัดไปค่ะค่ะหลักที่15ที่เรานับเกินมา1หลักก็จะเป็นหลักสำหรับที่เราจะมาเริ่มต้นถักในลายหัวใจแถวที่2ตรงนี้นะคะค่ะทีนี้เราลองมานับต่อในช่วงนี้ว่ามันครบรอบพอดีไหมยกเว้นช่วงนี้ที่พิเศษนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14พอดีเลยค่ะเมื่อเรากำหนดตำแหน่งที่เราจะถักขึ้นในชุดต่อไปที่เป็นถักสับหว่างแล้วนะคะเราก็จะเริ่มเลยค่ะโดยหลักแรกที่เราจะเริ่มนี้เราจะเริ่มที่เข็มกลัดสีแดงตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะถอยสีเบจมาโอเคค่ะตรงนี้จะเป็นสีเบจหลักสุดท้ายหลักที่เราติดเข็มกลัดที่เราเพิ่งเอาเข็มกลัดออกจะเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นเราก็เกี่ยวเชือกสีแดงขึ้นมาแล้วก็สลับมาถักเป็นสีแดงเราถักหลักเดียวเหมือนกับข้างล่างตรงนี้นะคะค่ะวางสีแดงหยิบสีเบจขึ้นมาค่ะตรงนี้เราก็ติดเข็มกลัดไว้เหมือนเดิมว่าเป็นหลักแรกของหัวใจในชุดที่2ค่ะ
จากนั้นเราก็ถักสีเบจต่อถักทับสีแดงไปเหมือนเดิมนะคะเราถักสีเบจมาทั้งหมด13หลักนะคะค่ะหลักที่เราติดเข็มกลัดไว้ก็คือหลักที่14ตามแพทเทิร์นเลยนะคะค่ะเราก็เข็มกลัดออกค่ะจากนั้นก็วางสีเบจนะคะหยิบสีแดงขึ้นมาเกี่ยวเชือกสีแดงเข้ามาแล้วก็ถักสีแดงก็จะเริ่มเป็นหลักที่1ใหม่นะคะค่ะถักสีแดงเสร็จแล้วก็มาถักสีเบจถักสีเบจไปก็ตามแพทเทิร์นการพันนิ้วนี่ก็จะทำให้ช้าลงนะคะแต่ว่าถ้าไม่พันนิ้วคือมันชินแล้วถ้าไม่พันก็จะรู้สึกว่าจะถักไม่ได้โอเคก็ให้เพื่อนๆดูตัวอย่างตรงข้างล่างนี้ได้เลยนะคะตอนนี้เราก็ถักมาจนรอบแล้วนะคะก็มาจนถึงจุดเริ่มต้นที่เราติดเข็มกลัดสีแดงนี้ถักมาสีเบจตรงนี้13หลักแล้วก็จะเหลืออยู่อีก1หลักนะคะค่ะในตอนที่เราขึ้นแถวแรกที่มีสีแดง1หลักนี้ก่อนที่เราจะถึงสีแดงเราจะเหลือ1หลักเสมอนะคะเพราะว่าใน1หลักนี้ก็จะเป็นการขึ้นต้นสีแดงในแถวที่2ก็คือด้านข้าง1หลักตรงกลาง1หลักแล้วก็มาด้านซ้ายอีก1หลักก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้วิดีโอนี้ยาวเกินไปนะคะในชุดที่2ที่เป็นการถักสับหว่างเพื่อนๆก็จะถักในแพทเทิร์นเดียวกับแถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4แถวที่5ตอนนี้เราก็ถักลายหัวใจมาได้ใน2ชุดแล้วนะคะชุดแรกก็อยู่ตรงนี้ชุดที่2ก็จะเป็นสับหว่างพอเดี๋ยวเป็นชุดที่3ก็จะเหมือนกับชุดแรกตรงนี้นะคะค่ะก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมคือถ้าเพื่อนๆเข้าใจหลักการแล้วก็อาจจะข้ามขั้นตอนนั้นไปก็ได้ก็ถักชุดที่3ต่อเหมือนกับชุดที่1นะคะในตัวลายตอนนี้คิดว่าได้ความสูงตามที่ต้องการแล้วนะคะโดยถ้าดูตามช่วงลายนะคะก็จะมีลายหัวใจ1 2 3 4 5แล้วก็6นะคะในช่วงข้างบนนี้สังเกตว่ามันจะเหลื่อมอยู่นิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าเดี๋ยวในแถวต่อไปเราจะถักสีเบจสีเดียวค่ะเมื่อเราถักสีเบจสีเดียวสีแดงนี้เราก็สามารถตัดเชือกได้เลยนะคะสำหรับเชือกสีแดงที่เราถักทับไปเราจะถอยมาเพื่อที่จะเอาสีแดงนี้มาเก็บปลายเชือกลงในกลุ่มที่เป็นสีแดงข้างล่างตรงนี้นะคะโอเคพอมาถึงตรงนี้เราก็ปล่อยสีแดงได้เพื่อที่เวลาเราเก็บปลายเชือกสีแดงจะได้ไม่ต้องไปปนกับสีเบจโอเคค่ะโอเคสีแดงก็จะมาอยู่ในกลุ่มของสีแดงด้วยกันนะคะเราก็เกี่ยวเชือกสีแดงลงมาค่ะตัดเชือกได้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะตอนต่อไปเราจะนำห่วงตัวดีมาถักติดกับตัวกระเป๋าด้านบนนะคะสำหรับในส่วนของหัวใจนี้มันจะมี8ดวงด้านข้าง1ดวงด้านข้างนี้อีก1ดวงด้านหน้าและด้านหลังจะมีด้านละ3ดวงเท่ากันนะคะค่ะเราก็พับด้านบนแบนๆแบบนี้แล้วก็ติดเข็มกลัดในหลักที่เป็นสีเบจของด้านข้างทั้ง2ด้านเลยนะคะจากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาสีเบจต่อสีเบจตรงนี้คือเราถักเลยตำแหน่งนี้มาแล้วใช่ไหมคะ
ก็เราก็ถักสีเบจต่อเราก็จะมาเริ่มถักติดห่วงอันแรกในด้านข้างด้านนี้ค่ะพอมาถึงตรงนี้เราหยุดตรง2หลักก่อนถึงหลักที่เป็นสีเบจนะคะที่เราติดเข็มกลัดค่ะจากนั้นเราก็นำห่วงตัวดีมาทาบไว้ด้านนอกแบบนี้นะคะค่ะเราจะถักด้านนอกค่ะจิ้มเข้าไปนะคะแล้วก็จิ้มไปในหลักถัดไปตรงนี้ห่วงตัวดีมันอาจจะเลื่อนนิดนึงเราก็ช่วยนิ้วประคองนะคะโอเคก็ถักแบบนี้ไปค่ะเชื่อมติดกันสมมติว่าเราถัก5หลักแล้วโอเคมันอาจจะยังเหลือที่ว่างอยู่เราก็ถัก6หลักตอนแรกคิดว่าถัก5หลักจะพอดีโอเคค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ต่อไปเราก็หลักถัดไปเราก็ถักเป็นการถักควักธรรมดาเหมือนเดิมถักไปจนถึงอีกด้านหนึ่งนะคะเราถักห่วงตัวดีติดเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะคะค่ะเมื่อเราถักทั้งสองข้างเสร็จแล้วเราก็ถักควักธรรมดาต่อไปอีกค่ะเราจะถักควักธรรมดาต่อเนื่องจากที่เราถักติดห่วงตัวดีนะคะถักขึ้นมา2แถวค่ะจากนั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะเตรียมตัวที่จะถักติดแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กนะคะก่อนอื่นเราจะกำหนดตำแหน่งที่เราจะถักแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กติดกันนะคะซึ่งวิธีการถักแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กนี้เดี๋ยวจะวางลิงก์วิดีโอไว้ให้ที่ช่องคำอธิบายนะคะเรามาดูตำแหน่งที่เราจะติดแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กกันค่ะห่วงตัวดีนี่เป็นด้านข้างนะคะตรงนี้มีหัวใจอยู่3ดวงค่ะเราจะติดแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กตรงที่ดวงกลางนี้นะคะตรงนี้จะเป็นสีเบจใช่ไหมอยู่ตรงกลางของหัวใจตรงนี้นะคะด้านบนค่ะทีนี้แถวนี้มันจะเป็นแบบนี้มันก็จะปกติมันก็จะเอียงไปทางขวานิดหน่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะติดเข็มกลัดตรงนี้เราจะติดเข็มกลัดย้อนถอยหลังมาเดินหน้ามา1หลักนะคะค่ะตรงนี้นะคะแล้วก็นำแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กตรงที่เป็นหลักกลางคือหลักนี้นะคะมาติดเข็มกลัดไว้ค่ะตรงนี้ก็อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะเราก็มาติดในหลักนี้นะคะเลื่อนมาข้างหน้า1หลักโอเคค่ะก็เป็นอย่างนี้หันหน้าตรงนี้ออกมาข้างนอกนะคะจำนวนหลักที่เราจะถักเชื่อมกันนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด7หลักเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะหลักแรกจะเป็นหลักริมที่เราถักลอดห่วงนะคะตรงนี้เป็นหลักที่2ตรงนี้เป็นหลักที่3ตรงกลางเป็นหลักที่4ตรงนี้เป็นหลักที่5จากนั้นตรงนี้ก็เป็นหลักที่6แล้วก็มาในห่วงตรงนี้ที่ลอดห่วงเป็นหลักที่7นะคะค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ถักควักธรรมดาต่อมาแล้วก็มาหยุดตรง1 2 3มาหยุดที่หลักนี้นะคะตอนนี้เราถักมาหยุดตรงที่3หลักนี้นะคะค่ะในหลักแรกเราก็จิ้มเข็มเข้าไปค่ะมาตรงด้านนี้ก็เป็นหลักริมนะคะตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องถักให้แน่นมากนะคะ
ราะว่ามันเหมือนกับว่ามันจะหนาเพราะว่าเราถัก2ชิ้นต่อกันโอเคหลักที่2ค่ะหลักที่3นะคะจากนั้นเราก็ถักต่อหลักกลางถัดไปค่ะตรงนี้มันเป็นช่วงใกล้ๆที่จะพลิกพอดีถักแน่นไปข้างล่างโอเคค่ะเดี๋ยวเชือกขึ้นมานะคะค่ะสุดท้ายค่ะเป็นในช่วงที่มีการถักด้านข้างโอเคก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาต่อไปถึงอีกด้านหนึ่งตรงนี้เราก็ถักเหมือนกันค่ะตอนนี้เราก็ถักแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กติดเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะจากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาต่อมาจนถึงด้านข้างตรงนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบแถวนะคะแถวต่อไปจะเป็นแถวสุดท้ายค่ะก็คือเราจะถักขอบกระเป๋าเราเริ่มจากหลักนี้เลยค่ะจิ้มเข็มเข้าไปนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะแล้วก็เอาห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างในตรงนี้ให้ถือเป็นหลักแรกนะคะค่ะติดเข็มกลัดเอาไว้นะคะเราก็ถักลอดห่วงแบบนี้ไปทุกๆหลักค่ะหลักต่อไปค่ะจิ้มเข็มเข้าไปนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาแล้วก็ลอดห่วงทำแบบนี้ไปทุกๆหลักเลยค่ะเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนจบแถวนะคะเราถักเก็บขอบกระเป๋ามาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะเราก็หยุดตรงหลักสุดท้ายค่ะมาชนกับหลักที่เราติดเข็มกลัดแล้วนะคะเมื่อถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วเราก็ตัดเชือกได้เลยค่ะเราเอาเข็มกลัดออกนะคะวิธีการเก็บปลายเชือกคือเราจะข้ามหลักนี้ที่เป็นหลักแรกนะคะจากนั้นเราก็จะเกี่ยวเชือกเข้าไปไว้ด้านหลังของหลักที่2ค่ะจากนั้นเราก็จะพาดกลับมาเวลาเราพาดกลับมาแบบนี้เราจะเกี่ยวเชือกเข้าไปไว้ในหลักสุดท้ายนะคะเกี่ยวเข้าไปด้านหลังเลยค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูมันจะเหลื่อมกันเนื่องจากว่ามันเป็นการถักวนนะคะแต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าจุดนี้จะเป็นด้านข้างแล้วเดี๋ยวพอเราเกี่ยวสายกระเป๋าแล้วมันก็จะมีการไปบังไปทับกันแบบนี้ค่ะสำหรับเชือกที่เราเกี่ยวมาด้านหลังตรงนี้เราก็จะเกี่ยวลงมาข้างล่างนะคะโดยลอด2เส้นนี้ค่ะเป็นแบบนี้นะคะค่ะโอเค
ตรงด้านล่างตรงนี้เราก็เก็บปลายเชือกได้ตามปกตินะคะ โดยปกตินี้สำหรับตัวเองนี่ก็จะชอบที่จะเกี่ยวไล่ลงมาอันนี้อาจจะต้องออกแรงเกี่ยวไหมนิดนึงนะคะโอเคค่ะแล้วก็เกี่ยวลงมาเพื่อนๆก็เกี่ยวไล่ลงมาได้ในระยะหนึ่งก็ตัดเชือกแล้วก็ใช้ไฟแช็กลนได้เลยค่ะพยายามให้มันอยู่ในระดับเดียวกันนะคะค่ะตรงนี้จะเป็นจุดที่มันจะติดกับที่เราถักตะขอถักห่วงตัวดีโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะในส่วนของตัวกระเป๋าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปจะเป็นการถักสายกระเป๋านะคะโดยเราจะถักเป็นสายสั้น1เส้นแล้วก็เป็นสายยาว1เส้นสายสั้นนี่เอาไว้หิ้วหรือไว้คล้องแขนส่วนสายยาวนี้เอาไว้สะพายนะคะเพื่อนๆอาจจะอยากจะถักเป็นสีเดียวกันทั้ง2เส้นหรือว่าเป็นคนละสีกันก็ได้นะคะเราไปดูวิธีการถักกันเลยค่ะเราเริ่มจากการจิ้มเข็มเข้าไปในห่วงนะคะเกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะถักล็อก1ครั้งจากนั้นตรงนี้เราจะถักควักธรรมดาจะถักทั้งหมด6หลักนะคะเพื่อนๆจะถักกี่หลักก็ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของสายกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการค่ะ3แล้วนะคะ4 5แล้วก็6ค่ะตอนที่เราถักเราก็ถักทับเชือกด้านสั้นไปด้วยนะคะจากนั้นเราถักโซ่1ค่ะแล้วเราก็พลิกนะคะตอนที่เราพลิกให้เราพาดเชือกด้านสั้นมาตรงนี้ด้วยนะคะเราพลิกแล้วเราก็จิ้มเข็มเข้าไปในหลักแรกถักควักธรรมดาโดยถักเก็บปลายเชือกไปค่ะเกี่ยวเส้นหลักเส้นเดียวนะคะจิ้มไปเส้นหลังเส้นเดียวถักไปทุกๆหลักเลยค่ะส่วนเชือกด้านสั้นนี้เราถักไม่จำเป็นต้องถึงหลักสุดท้ายนะคะอันนี้เราถักทับแล้วเดี๋ยวเราสามารถที่จะตัดเชือกใช้ไฟแช็กลนได้ค่ะโอเคเราก็ถักมาจนครบทุกหลักแล้วนะคะสำหรับแถวต่อไปจะมีวิธีการถักแตกต่างจากตอนที่เราถักแถวที่1กับแถวที่2นะคะนั่นคือเราถักโซ่1ครั้งแล้วเราจะพลิกมาถักด้านนี้ตอนที่เราจะถักอีกด้านหนึ่งนั้นคือเราจิ้มเข็มเส้นหลังเส้นเดียวของด้านบนทะลุมาอีกหนึ่งห่วงตรงนี้ที่อยู่ในแถวข้างล่างนะคะเป็น2ห่วงรวบขึ้นมาค่ะหลักต่อไปนะคะเพื่อนๆอาจจะพลิกดูใหม่ๆว่าถ้าถักชำนาญแล้วไม่ต้องพลิกก็ได้ค่ะอันนี้ก็2ห่วงเหมือนกันนะคะห่วงบนทะลุไปห่วงข้างล่างหลักต่อไปค่ะทำแบบนี้ไปทุกหลักเลยนะคะถ้ากลัวพลาดก็พลิกมาดูนิดนึงโอเคเราได้5หลักแล้วนะคะทีนี้หลักที่6ตรงนี้มันเป็นหลักที่ตอนที่เราถักโซ่1พลิกเพราะนั้นเพื่อนอาจจะต้องจิ้มลึกไปนิดนึงเพราะมันจะเบียดกันค่ะถักมาได้3แถวแล้วค่ะมันจะดูหนาขึ้นนะคะถักเหมือนเดิมค่ะโซ่1
จิ้มทะลุ2ห่วงแล้วก็จะได้สายกระเป๋าที่สวยแล้วก็หนาขึ้นด้วยนะคะก็ถักแบบนี้ไปจนได้ตามความยาวที่ต้องการเลยค่ะสำหรับปลายเชือกที่เราถักตอนเริ่มต้นเราสามารถเกี่ยวลงมาได้ลงมาแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็ตัดเชือกแล้วก็ใช้ไฟแช็กลนได้เลยค่ะเมื่อเราถักมาจนได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำตะขอเกี่ยวนี้มาถักต่อกันอีกด้านหนึ่งนะคะปกติเมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วเราจะถักโซ่1แล้วพลิกกลับใช่ไหมคะเมื่อเราพลิกกลับเราก็จะถัก2ห่วงนี้นะคะแต่ทีนี้พอมาจนถึงแถวสุดท้ายที่เราจะถักเชื่อมเราถักโซ่1จากนั้นเราจะจิ้มทะลุ2ห่วงแบบนี้ค่ะลงมาข้างล่างอีก1ห่วงก็เป็น3ห่วงค่ะเราจิ้ม2ห่วงลงไปข้างล่างอีกห่วงหนึ่งเป็น3ห่วงนะคะนำตะขอมาทาบข้างหลังแบบนี้ค่ะจากนั้นก็เกี่ยวเชือกขึ้นมาถักเชื่อมติดกันก็ทำแบบนี้ไปทุกหลักนะคะจิ้ม2ห่วงทะลุไปข้างล่างอีก1ห่วงค่ะตะขออาจจะเคลื่อนเดี๋ยวเรามาจัดได้เพราะเราถักเต็มมันก็จะแน่นพอดีค่ะก็ถักแบบนี้ไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นเราก็ตัดเชือกได้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยนะคะจิ้มเข็มเข้าไปค่ะโอเคแล้วเราก็เกี่ยวมาตรงนี้ค่ะด้านหลังเราก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็เลาะรอยถักของเราลงมาสำหรับความยาวของเส้นสั้นนี้จะมีความยาวประมาณ11 นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนสีแดงนี้ก็จะมีความยาวประมาณ27 นิ้วค่ะ เราลองเกี่ยวสายกระเป๋าดูนะคะ ก็สวยงามดีทั้งสองสีเลยค่ะ ข้อดีของการใช้ตะขอเกี่ยวนี้ก็มีข้อดีคือเราสามารถที่จะถอดเก็บได้เมื่อเราจะใช้เส้นสั้นเราก็ถอดเก็บเส้นยาว หรือว่าจะใช้เป็นกระเป๋าสะพายใช้เส้นยาวเราก็ถอดเส้นสั้นเก็บไว้ได้เช่นเดียวกันนะคะ การถักกระเป๋าลายหัวใจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนารีแฮนด์เมดมาโดยตลอดนารีทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ